ใบเฟิร์นลบรูปหมดเจโมโพสต์ปล่อยทิ้งทุกอย่างเปิดใจปมครบซ้อนวันนี้เตรียมเปิดใจปมครบซ้อนครับทั้งหมดวันนี้ใบเฟิร์นพัสกรกับลูกสาวตลกคนดังอย่างจตุรงค์มกชกหรือจตุรงค์โพธารามหลังออกมาเปิดตัวคบหาดูใจกับหนุ่มตีหล่อครับเจโมจตุรงค์เมื่อช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาแต่ถูกหญิงสาวอ้างว่าเป็นน้องสาวของแฟนเจโมแฉฝ่ายชายว่าคบซ้อนเพราะเป็นแฟนกับพี่สาวตัวเองมาเป็น10ปียังไม่ได้เลิกกันโดยใบเฟิร์นพัสกรนะครับเตรียมออกมาชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ครับขณะที่ล่าสุดนั้นครับพบว่า Instagram ของสาวใบเฟิร์นนั้นได้ลบรูปคู่เปิดตัวเจโมแฟนหนุ่มเมื่อวันวาเลนไทน์ออกไปจาก Instagram ส่วนตัวแล้วขณะที่ Instagram ส่วนตัวของหนุ่มเจโมนะครับก็พบว่าได้ลบรูปภาพคู่เปิดตัวใบเฟิร์นวันวาเลนไทน์ออกทั้งหมดแล้วเช่นกันขณะที่ Instagram ส่วนตัวของหนุ่มเจโมนะครับก็พบว่าได้ลบภาพคู่เปิดตัวใบเฟิร์นวันวาเลนไทน์ออกทั้งหมดแล้วเช่นกันก่อนจะโพสต์ข้อความผ่าน IG Story ด้วยครับว่า Let it hurt, let it bleed, let it heal and let it go เรื่องราวทั้งหมดมีที่มาที่ไปเป็นยังไงนั้นครับวันนี้ครับสาวใบเฟิร์นพัสกรนะครับเตรียมเปิดใจปมครบซ้อนทั้งหมดวันนี้ครับอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชมซุปเปอร์สตาร์ดาราแล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ